ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้ามาอย่างวัดถ้ำมังกรทองนะครับตอนนี้เขาบอกว่าถ้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากน้ำธรรมชาติเข้ามาดูเขาบอกว่าเป็นน้ำจากธรรมชาติจะดูยากเข้ามาก็มีทางเข้าถ้ำเดี๋ยวจะมีทางเข้าถ้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับ